วัสดีค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีตำทะเลนะจ๊ะมาค่ะทุกคนแซ่บๆด้วยกันนะคะตำทะเลยั่วๆจ้ามือเลยนะคะอืมมาจ้ะแซ่บๆปลาหมึกทำกุ้งสดยั่วๆแซ่บขนมจีนอืมแซ่บเลิศแหงจ้าอืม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 แซ่บขนาดแซ่บขนาดจ้าพี่น้องอืมแซ่บแหงเลิศอืมกุ้ง2 ตัวไปเลยค่ะอืมแซ่บอืมตำแบบเผ็ดๆสวงๆเลยนะคะอืมอืมเพิ่มความนัวอืม
อืมดูกุ้งแซ่บแห้งอืมอืมนัวแห้งจ้าหมึกอืมอืมอืมแซ่บอืมแซ่บ
อืมอืมแซ่บอืมอืม ค่ะสำหรับวันนี้แจมก็ขอกราบพระคุณทุกคนที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย